สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึกของเรานะครับวันนี้เราจะมาดูภาพวาดที่ทรงพลังมากๆภาพหนึ่งคือการปลดพระศพของพระคริสต์จากไม้กางเขนเป็นงานชิ้นเอกเลยของปีเตอร์พอลรูเบนส์จิตรกรยุคบาโรกคนสำคัญก็จากข้อมูลที่เรามีเราจะมาลองทำความเข้าใจกันว่าทำไมภาพนี้ถึงยังคงจับใจคนดูอยู่บริบทเทคนิคหรือว่าความหมายที่ซ่อนอยู่มันคืออะไรโอเคครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าภาพนี้ถือเป็นตัวแทนศิลปะบาโรกที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับใช่ค่ะเป็นอย่างนั้นเลยภาพนี้วาดช่วงประมาณปี 1612 ถึง 1614 นะคะถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของศิลปะบาโรกแฟมิชเลยก็ว่าได้สิ่งที่เห็นชัดเจนมากๆเลยคือพลังความเคลื่อนไหวถึงแม้จะเป็นฉากที่โศกเศร้ามากๆนะคะแต่ว่าการจัดวางท่าทางการบิดตัวของคนในภาพเนี่ยมันทำให้ภาพดูมีชีวิตชีวาไม่หยุดนิ่งเลยค่ะแล้วก็แน่นอนอารมณ์ที่เข้มข้นมากๆความรู้สึกมันพุ่งออกมาเลยทั้งความเจ็บปวดความอาลัยคือแสดงออกมาเต็มที่จริงๆค่ะครับโอ้โหสีหน้าแววตาแต่ละคนนี่คือสื่ออารมณ์ได้รุนแรงจริงๆนะครับเหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นเลยค่ะนั่นเป็นเป้าหมายอย่างหนึ่งของศิลปะบาโรกเลยคือดึงผู้ชมเข้าไปมีส่วนร่วมทางอารมณ์ให้ลึกซึ้งที่สุดแล้วก็ยังมีความสมจริงมากๆทางกายวิภาครายละเอียดกล้ามเนื้อบาดแผลต่างๆเนี่ยชัดเจนและที่สำคัญคือการใช้แสงเงาที่ตัดกันรุนแรงที่เราเรียกว่าเคียรอสคูโรนะคะมันสร้างมิติสร้างความลึกให้ภาพได้ดีมากๆซึ่งความเข้มข้นทางอารมณ์แล้วก็ภาพที่ดรามาติกแบบนี้เป็นสิ่งที่คริสตจักรคาทอลิกเองก็สนับสนุนนะคะในช่วงการปฏิรูปศาสนาหรือ Counter Reformationคือเพื่อตอบโต้กระแสโปรเตสแตนต์ที่มักจะดูเรียบง่ายกว่าศิลปะเลยกลายเป็นเครื่องมือสื่อสารความเชื่อที่ทรงพลังมากๆในยุคนั้นค่ะพอพูดถึงรูเบนส์สไตล์ของท่านก็มีเอกลักษณ์ชัดเจนมากที่เรียกว่าบาโรกเฟลมิชใช่ไหมครับโดยเฉพาะเรื่องสีสันที่สดใสกับการวาดผิวหนังที่แบบว่าดูมีเลือดมีเนื้อจริงๆที่เขาเรียกกันว่าเนื้อแบบรูเบนส์มันดูสมจริงแต่ก็สวยงามมากๆไปพร้อมกันทำได้ยังไงครับเนี่ยเทคนิคการวาดผิวของรูเบนส์นี่ซับซ้อนค่ะคือเขาจะใช้การลงสีโปร่งแสงหลายๆชั้นซ้อนทับกันไปเรื่อยๆโดยมักจะมีสีโทนอุ่นรองพื้นอยู่ข้างใต้มันเลยทำให้ผิวดูเหมือนมีการเรืองรองออกมาจากข้างในเลยค่ะดูมีชีวิตชีวาไม่ใช่แค่การเรียนแบบผิวจริงๆภายนอกเฉยๆนะคะมันทำให้บุคคลในภาพโดยเฉพาะบุคคลศักดิ์สิทธิ์เนี่ยดูเข้าถึงได้ง่ายขึ้นมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นด้วยค่ะตัวศิลปินเองก็น่าสนใจนะครับปีเตอร์พอลรูเบนส์นี่ไม่ใช่แค่จิตรกรธรรมดาแต่เป็นถึงนักการทูตระหว่างประเทศพูดได้ตั้งหลายภาษาและยังได้รับการแต่งตั้งเป็นอัศวินอีกแสดงว่าสถานะทางสังคมนี่สูงมากๆเลยนะครับในยุคนั้นใช่ค่ะชีวิตท่านน่าสนใจมากการที่เติบโตมาในครอบครัวคาทอลิกท่ามกลางความขัดแย้งทางศาสนาในยุโรปแล้วก็การเดินทางไปอิตาลีเพื่อศึกษาศิลปะเนี่ยปัจจัยพวกนี้ล้วนหล่อหลอมมุมมองแล้วก็สไตล์งานของท่านค่ะการที่ได้ไปเห็นงานของมาสเตอร์เก่งๆสมัยเรเนซองส์โดยตรงเนี่ยน่าจะมีผลมากๆกับความสามารถในการสร้างองค์ประกอบที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ซับซ้อนแบบนี้ได้ค่ะแล้วที่มาของภาพนี้แหละครับที่ว่าสมาคมช่างทำปืนแห่งแอนต์เวิร์ปเป็นคนว่าจ้างไปประดับแท่นบูชาในมหาวิหารการที่สมาคมอาชีพเป็นคนจ้างงานศิลปะศาสนาใหญ่ๆแบบนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับยุคนั้นบ้างครับค่ะมันสะท้อนถึงความศรัทธาที่เข้มแข็งของคนในเมืองนะคะแล้วก็บทบาทของสมาคมอาชีพต่างๆในการสนับสนุนทั้งศาสนาแล้วก็ศิลปะในเมืองแอนต์เวิร์ปซึ่งตอนนั้นเป็นศูนย์กลางการค้าและวัฒนธรรมที่สำคัญมากๆเลยภาพเนี้ยจริงๆเป็นแค่ส่วนกลางของแท่นบูชาแบบ3ส่วนหรือทริปติกนะคะการลงทุนขนาดนี้ก็แสดงถึงความมุ่งมั่นในการฟื้นฟูศรัทธาคาทอลิกแล้วก็ความรุ่งเรืองของเมืองด้วยค่ะกลับมาที่ตัวภาพนะครับสัญลักษณ์ต่างๆที่ซ่อนอยู่ในภาพนี่น่าสนใจมากครับมีอะไรบ้างครับค่ะสิ่งที่น่าทึ่งคือรูเบนสามารถผสานสัญลักษณ์ต่างๆเข้ากับองค์ประกอบภาพได้กลมกลืนมากๆอย่างไม้กางเขนนี่ก็คือแกนกลางเลยทั้งทางกายภาพแล้วก็ความหมายคือเป็นสัญลักษณ์ของการไถ่บาปส่วนผ้าขาวที่รองรับพระศพดูสะอาดบริสุทธิ์มากๆใช่ไหมคะมันตัดกับรอยแผลแล้วก็ความซีดของพระวรากายสื่อถึงความบริสุทธิ์แล้วก็การเตรียมสู่การคืนชีพแสงสว่างจ้าที่ส่องลงมาเน้นที่พระวรากายก็ยิ่งย้ำถึงความเป็นทิพย์ความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
เรื่องสีสันในภาพก็น่าจะมีความหมายเฉพาะด้วยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เป็นไปได้มาก แม้ว่าการตีความอาจจะหลากหลายนะคะ แต่โดยทั่วไปอย่างสีแดงที่อาจจะเป็นเสื้อคลุมของนักบุญยรเนี่ย ก็มักจะสื่อถึงความรักการเสียสละ หรือเป็นมรณสักขี ส่วนสีน้ำเงินเข้มๆในชุดพระแม่มารี ก็อาจจะสื่อถึงความจงรักภักดี ความจริง สวรรค์ หรือความโศกเศร้าก็ได้ค่ะ แม้แต่ท่าบิดเอี้ยวของพระวรกายที่เป็นรูปตัว S หรือ Figura Serpentinata ที่นิยมกันในยุคนั้น ก็ช่วยสร้างความรู้สึกถึงพลังงาน ความเคลื่อนไหว แม้จะเป็นร่างที่ไร้วิญญาณแล้วก็ตามค่ะ แสดงว่าทุกรายละเอียดนี่คือคิดมาอย่างดีมากๆเพื่อสื่อสารทั้งเรื่องราวแล้วก็อารมณ์เลยนะครับ ถูกต้องค่ะ ถ้าเรามองในเชิงเทคนิคการสร้างสรรค์นะคะ จะเห็นอัจฉริยภาพของรูเบนส์ชัดขึ้นไปอีก การใช้แสงไม่ใช่แค่เคียรอสคูโรแต่เป็นการควบคุมทิศทางแสงเลย คือมาจากบนซ้ายเพื่อนำสายตาแล้วก็สร้างจุดเด่นให้กับพระคริสต์การเลือกใช้สีสดๆตัดกันก็สร้างความน่าตื่นตาตื่นใจ แล้วก็องค์ประกอบภาพที่จัดวางอย่างเชี่ยวชาญมากๆ โครงสร้างสามเหลี่ยมอาจจะให้ความรู้สึกมั่นคง แต่เส้นทะยางมุม เส้นโค้งต่างๆเนี่ยสร้างพลังความเคลื่อนไหว ตัวละครดูอัดแน่นรอบพระศพ แต่ก็มีการจัดวางในระนาบที่ต่างกัน สร้างมิติความลึกได้น่าเชื่อถือมากค่ะ สรุปแล้วภาพการปลดพระศพเนี่ยจึงเป็นมากกว่าแค่ภาพเล่าเรื่องทางศาสนาที่สวยงามนะครับแต่มันคือการรวมเอาความเชี่ยวชาญทางเทคนิคขั้นสูง ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในหลักศาสนา แล้วก็ความสามารถที่โดดเด่นมากๆในการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์ทำให้กลายเป็นหมุดหมายสำคัญของศิลปะยุคบาโรกเลยทีเดียว ค่ะ และนั่นอาจจะนำไปสู่คำถามให้เราได้คิดต่อกันนะคะว่า อะไรคือปัจจัยที่ทำให้ศิลปินคนหนึ่งสามารถหลอมรวมเอาความเชื่อส่วนตัว บริบทของยุคสมัย แล้วก็ฝีมือเชิงช่างอันยอดเยี่ยม จนสร้างสรรค์ผลงานที่ยังคงสื่อสาร แล้วก็สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกบางอย่างกับผู้คนได้ แม้จะผ่านเวลาผ่านวัฒนธรรมมาหลายศตวรรษ ความโศกเศร้า ความศรัทธา หรือความงามอันน่าทึ่งในภาพนี้ มีแง่มุมไหนที่ยังคงก้องสะท้อนอยู่ในใจพวกเราในปัจจุบันได้บ้างคะ